series. รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมว่าเคยโกรธรักไม่กล้าเปิดใจให้กับใครที่ไหนจนเมื่อฉันได้เจอกับเธอเธอเท่านั้นเปลี่ยนฉันเป็นคนใหม่เปลี่ยนโลกไปทั้งใบก็เธอคือคนนั้นก็เธอคือความรักก็เธอคือความฝันที่กลายเป็นจริงรู้ไหมว่ารักที่เธอเป็นแฟนฉันแต่เธอไม่รู้ว่าฉันจะเป็นแค่ there with me forever just you and me forever แค่เพียงแค่ฉันแค่เพียงว่าสบตาจะพาใจฉันลอยไปไกลสุดไป You are my sunshine You are my starlight at night รู้ไหมฉันรอเพียงเธอรู้ไหมรักจากเธอเท่านั้นที่ทำให้ฉันรับมือวันวันเพราะฉันเชื่อว่าเรามีจริงเธอต้องเต็มด้วยรักหมดทั้งหัวใจฉันโชคดีแค่ไหนก็เธอคือคนนั้นก็เธอคือความรักก็เธอคือความฝันที่กลายเป็นจริงรู้ไหมว่ารักที่เธอเป็นแฟนฉันแต่เธอไม่รู้ว่าฉันจะมีแค่ stay with me forever just you and me forever และที่ไม่ใช่คนรักเราจะต้อง You are my sunshine You are my starlight at night จะมาเป็นรักฉันรักฉันถึงความฝันทำให้สิ่งหัวใจฉันได้คืนอีกครั้งฉันโชคดีแค่ไหนที่ฉันเป็นของเธอรู้ไหมว่ารักที่เธอเป็นแฟนฉันแต่เธอไม่รู้ว่าฉันจะเป็น Stay with me forever just you and me forever แค่เพียงกระชิดกับเธอสบตาจะพาใจฉันลอยไปไกลสุดไป You are my sunshine You are my starlight at night รู้ไหมว่ารักที่เธอเป็นแฟนฉันแต่เธอไม่รู้ว่าฉันจะได้แค่ Stay with me forever just you and me forever แค่เพียงกระชิดกับเธอสบตาจะพาใจฉันลอยไปไกลสุดไป You are my sunshine You are my starlight at night Today you came into my life and you came alive ทุกวันที่ได้พบเธอเธออยู่ตรงนี้ไม่เคยห่างไปไหน Every time I look into your eyes it's like I'm looking at เธอทำให้ฉันเป็นคนใหม่รู้ไหมว่าโชคดีแค่ไหน Thank you so much, the cast of Between Us, the series fan meeting. Would you greet your fans one by one? Introduce yourselves. โอเคผมเริ่มพร้อมกันก่อนพร้อมกันก่อน ฮะ พร้อมกันก่อน โอเค มา Hi helloโอเคเรามาแนะนำตัวทีละคนดีกว่าสวัสดีครับผมเต้นะครับสวัสดีครับเป็นนะครับสวัสดีครับบุตรครับสวัสดีครับผมเป็นครับผมสวัสดีครับโอเลโอครับสวัสดีครับสุดยอดครับสวัสดีครับบอสตันครับ สวัสดีค่ะแซมมี่ค่ะ I'm sure everyone is excited to meet them further, but first let's ask for a few words from the cast members. ครับ Would you like to give your fans a message? โอเค ก็
รอกันมานานมากเนาะ3 ปีตั้งแต่ได้แดงนะครับผมก็วันนี้ได้เจอทุกคนแล้วมีความสุขมากนะฮะ It's been 3 years since the Die Dang, the first sequel, so it's been quite a time for that. So finally we met today. I'm so excited. Okay. Okay. I really like happy to see you guys here, and we are really excited to be here. Hope you guys enjoy our show today. Thank you for coming. Thank you. ทุกคนที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ You guys are so cute. ฮะหมดแล้วเหรอ เบนยังพูดแล้ว อีกสักหน่อยดูอีกสักหน่อย Okay, hope you enjoy our shows. อีกสักนิดนึง โอ้ย ดีใจด้วยผมพูดนะดีใจที่ได้พบกับทุกคนนะครับผม I'm so happy to see you guys today. โอเคมีใครอยากพูดอะไรไหมมีไหม Sit back relax and enjoy the show okay ปล่อยใจ Thank you so much, the entire cast of Between Us, the series. We will now be excusing them for a few moments as they go and freshen up to meet you guys later at the fan meeting. So everyone, let's give one last cheer. Alrighty, see you later, guys. แย่นะถามใครถามเราไม่รู้ Okay, see ya. อ๋อโอเคโอเค ออกทางฝั่งขวาค่ะ